คุณเห็นข่าวอุณหภูมิประเทศไทยปีนี้ไหมคะอุณหภูมิพุ่งสูงเกิน50องศาเซลเซียสเลยนะคะตอนที่เพื่อนนัดแชร์ข่าวนี้มาให้อ่ะนัดเห็นแล้วนัดยังคิดว่าข่าวปลอมแน่ๆเลยแต่ดูไปดูมาก็ออกข่าวทีวีทุกช่องเลยละค่ะอากาศร้อนเป็นเตาอบขนาดนี้นัดก็เลยหยิบทริคคลายร้อนตามหลักอายุรเวทมาฝากค่ะมาเปลี่ยนโหมดร้อนละลายไม่ไหวแล้วเป็นโหมดสบายกายสบายใจแล้วก็ดูแลสมดุลตัวเองได้ไปด้วยกันวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะฤดูร้อนเป็นฤดูของพิษตานะคะเวลาที่เรามีพิษตาพอดีเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกมี passion มีพลังมีไฟที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆอยากสร้างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าพูดในแง่ของการย่อยอาหารก็คือการที่เรามีเมตาบอลิซึมที่ดีค่ะแต่ว่าเวลาที่เรามีพิษตามากเกินไปการมีไฟมากเกินไปมันไม่ได้แปลว่าดีนะคะถ้ามีไฟมากๆก็คิดภาพไฟไหม้ป่าได้เลยค่ะมันก็จะเกิดเขมเหลามันจะเกิดคราบดำมันจะเหลือเศษซากของสิ่งที่เผาไหม้ไม่หมดมันก็จะเกิดสารพิษนะคะเวลาที่เรามีพิษตาในร่างกายมากเกินไปก็จะแสดงออกในลักษณะของกรดเกินในระบบย่อยอาหาร ทำให้อาหารไม่ย่อยหรือไม่ก็ท้องเสียเกิดแผลในปากเกิดการอักเสบตามร่างกายเกิดผดผื่นคันค่ะพิษตาที่มากเกินไปยังแสดงออกในลักษณะของคนช่างติชอบจับผิดจู้จี้จุกจิกพูดจาถากถางโมโหร้ายถ้าปกติเป็น perfectionist อยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งเป็น perfectionist หนักขึ้นไปอีกละค่ะแน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่ในฤดูกาลที่พิษตาเขาเป็น VVIP นะคะ ทำให้ทุกสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวเราขนาดเนี้ยมันมีความเป็นพิษตาเพิ่มสูงขึ้นเป็นอัตโนมัติค่ะทีนี้ทางอายุรเวทเนี่ยก็มีหลักการที่เข้าใจง่ายมากอยู่2อย่างนะคะนั่นก็คืออะไรที่เหมือนกันอยู่ด้วยกันมันก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นกับอะไรที่เป็นขั้วตรงข้ามกันอยู่ด้วยกันมันจะหักล้างกันได้ค่ะอย่างตอนนี้เราอยู่ในฤดูกาลที่พิษตาเป็นใหญ่ใช่ไหมคะพิษตาก็หมายถึงความร้อนไฟความเป็นกรด ถ้าพูดเป็นรสชาติมันก็คือรสเปรี้ยวเผ็ดเค็มถ้าเกิดเราอยากจะลดความร้อนแล้วก็เพิ่มความเย็นให้กับร่างกายและจิตใจของเราแล้วก็เราก็จะต้องลดของริดร้อนและเพิ่มของริดเย็นเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองค่ะวันนี้นัดเตรียมมาให้คุณไม่ใช่แค่1หรือ2วิธีแต่จัดมาให้ถึง7วิธีเพิ่มความชิลเพื่อใช้รับมือกับหน้าร้อนในปีนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีที่1เพิ่มอาหารริดเย็นลดอาหารริดร้อนลงค่ะนัดใช้คำว่าลดอาหารริดร้อนลงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าห้ามกินนะคะเพราะว่าพื้นฐานในการกินอาหารก็คือคุณจะต้องกินอาหารให้หลากหลายนั่นแหละไม่ใช่กินทุกมื้อเหมือนกันหรือว่ากินทุกวันเหมือนกันหมดเลยนะคะและการเลือกดูว่าอาหารชนิดไหนมันเป็นริดเย็นหรือริดร้อนเนี่ยมันก็ถ้าดูค่าพื้นฐานคร่าวๆแล้วมันก็ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นแตงกวากับแตงโมเนี่ย เวลากัดอะมันจะมีความฉ่ำน้ำแล้วก็มีความเย็นๆด้วยใช่ไหมคะดังนั้นพวกผักผลไม้ที่อยู่ในตระกูลฟักหรือแตงเนี่ยเป็นของริดเย็นทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแตงกวาแตงโมแตงไทยซูกินีเมลอนแคนตาลูปไซโยเต้ฟักเขียวบวบหรือว่าว่านหางจระเข้นะคะของพวกนี้เป็นของริดเย็นทั้งนั้นเลยค่ะพวกผักเขียวๆที่มีรสหวานฝาดขมก็เป็นของริดเย็นค่ะไม่ว่าจะใบเหลียงเชียงดาตำลึงผักหวานผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปลีบรอกโคลีกะหล่ำดอกกระเจี๊ยบเขียวหน่อไม้ฝรั่งพวกผักสลัดต่างๆหรือว่าผักกาดหอมนะคะไปจนถึงพวกสมุนไพรค่ะสะเดาเพกาบัวบกผักชีสะระแหน่หรือว่าพวกผลไม้ริดเย็นต่างๆนะคะอย่างเช่นมะพร้าวมังคุดชมพู่แก้วมังกรทับทิมหรือว่ากล้วยน้ำว้าพวกนี้เป็นของริดเย็นค่ะแล้วมีอะไรเป็นของริดร้อนบ้าง ของร้อนก็อย่างเช่นของมันของทอดเหล้าอาหารเผ็ดๆเปรี้ยวๆเค็มๆหรือว่าพวกสมุนไพรเครื่องเทศที่มีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะอย่างเช่นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหอมแดงหอมใหญ่กะเพราใบแมงลักโหระพาเป็นต้นค่ะฤดูร้อนแบบนี้เวลาเลือกกินข้าวถ้าเลือกได้ให้เลือกเป็นข้าวขาวก่อนนะคะ ข้าวขาวเป็นของริดเย็นค่ะส่วนพวกไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวข้าวกล้องพวกนี้เป็นของริดร้อนค่ะและอย่าลืมด้วยว่าต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะเป็นเรื่องสำคัญมากพวกอาหารริดเย็นแล้วก็ริดร้อนเนี่ยถ้าลองศึกษาดูจริงๆเนี่ยจะพบว่าทางแพทย์ทางเลือกสายต่างๆไม่ว่าจะแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยหรือว่าอายุรเวทเองอะมันจะมีผักผลไม้ที่ความเห็นเขาไม่ตรงกันว่าเป็นอาหารริดร้อนหรือว่าริดเย็นก็เลือกทานตามแนวทางที่คุณเชื่อค่ะ วิธีที่2ใช้อโรมากลิ่นหวานและผ่อนคลายค่ะ
การบำบัดด้วยกลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราได้กลิ่นหอมๆแล้วก็จบนะคะเพราะว่าเวลาเราดมกลิ่นดอกไม้สดผลไม้สดหรือว่า essential oil เนี่ยโมเลกุลของกลิ่นเวลาที่เราสูดเข้าไปเนี่ยมันขึ้นไปทีหนึ่งเนี่ยขึ้นไปถึงสมองส่วน limbic system นะคะสมองส่วนนี้คือสมองที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องอารมณ์ความรู้สึกความทรงจำไปจนถึงการเต้นของหัวใจแล้วก็ความดันเลือดค่ะ ส่วนพวกสารแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติเนี่ยเวลาที่เราได้กลิ่นเราก็จะรู้สึกว่าหอมดีแต่ว่าเขาไม่ได้มีสรรพคุณในการเยียวยาร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเหมือนกลิ่นที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะคะอย่างอากาศร้อนๆแบบนี้คุณก็สามารถเลือกกลิ่นที่เป็นโทนหวานและเย็นได้อย่างเช่นมะลิกุหลาบหรือว่าลาเวนเดอร์ค่ะก็เวลาได้กลิ่นก็จะรู้สึกเย็นกายแล้วก็เย็นใจเพิ่มขึ้นนะคะ หรือถ้าปกติใครชอบใช้สเปรย์ฉีดหน้านะคะเพิ่มความสดชื่นในช่วงบ่ายนะคะแต่ว่าน้ำแร่สเปรย์น้ำแร่เอาไม่อยู่แล้วมันร้อนเกินไปนะคะนัดก็แนะนำเป็น Rose Water Spray นะคะก็วิธีใช้ก็เหมือนกันเลยคือฉีดเพื่อเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ได้ความชุ่มชื่นดูแลผิวพรรณข้อสำคัญก็คือได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากดอกกุหลาบด้วยค่ะวิธีที่3เติมสีสันเย็นตาเข้ามาในชีวิตประจำวันค่ะ สีสันเนี่ยมันก็มีหลากหลายเฉดนะคะไม่ว่าจะเป็นสีโทนร้อนสีโทนเย็นเอิร์ธโทนหรือว่าพาสเทลค่ะวิธีง่ายๆที่จะทำให้เรารู้สึกสบายตาแล้วก็สบายใจมากขึ้นก็คือการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าในสีโทนเย็นค่ะเช่นสีฟ้าสีขาวหรือว่าโทนพาสเทลค่ะสีฟ้าเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับท้องฟ้าและก็น้ำเวลาเห็นก็จะรู้สึกทำให้ใจสงบรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ช่วยลดความเครียดได้ค่ะ สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์เรียบง่ายช่วยให้เราสบายตาจากสีสดๆหรือว่าลวดลายลายตาสีพาสเทลเป็นสีอ่อนๆที่ให้ความรู้สึกเบาสบายสงบและก็อ่อนโยนค่ะในเมื่อการใช้สีมีผลดีขนาดนี้แล้วทำไมเราถึงจะหยุดอยู่ที่แค่การเลือกสีเสื้อผ้าล่ะคะคุณสามารถใช้หลักการเดียวกันในการเลือกสีสันของไอเทมที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะ เลือกสีในกลุ่มโทนเย็นหรือว่าเติมภาพธรรมชาติเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราค่ะอย่างเช่นเปลี่ยนภาพแขวนผนังเป็นภาพทะเลสีน้ำเงินเปลี่ยนภาพวอลเปเปอร์มือถือเป็นภาพป่าสีเขียวๆหรือว่าเลือกเติมต้นไม้ดอกไม้เข้ามาในอาณาบริเวณที่เราอยู่อาศัยเป็นต้นค่ะ วิธีที่4ฟังเสียงเพื่อความผ่อนคลายฤดูร้อนเขามีเสียงเฉพาะตัวของเขาเองอยู่นะคะเช่นเสียงคลื่นกระทบฝั่งเสียงจิ้งหรีดหรือว่าเสียงนกบางทีคุณอาจจะชอบฟังเป็นเสียงฝนตกเบาๆมากกว่าเสียงลมพัดผ่านยอดไม้หรือไม่ก็เสียงทานน้ำไหลเวลาที่เราฟังเสียงจากธรรมชาติพวกนี้มันจะช่วยลดปริมาณพิษตาที่มากเกินไปของเราได้แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกจิตใจสงบค่ะแต่ถ้าคุณบอกว่าชอบฟังเพลงมากกว่านะคะ พวกเพลงบรรเลงจังหวะช้าๆที่เล่นด้วยเครื่องดนตรีที่ให้ความรู้สึกเย็นใจก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยขิมเปียโนหรือว่ากีตาร์โปร่งนะคะหรือถ้าคุณบอกว่าชอบฟังเพลงแบบที่มีนักร้องมากกว่าก็ลองเลือกฟังนักร้องที่มีสไตล์การร้องในโทนเบาๆเย็นๆอ่อนโยนสบายใจฟังแล้วคูลดาวน์อารมณ์ของตัวเองค่ะลองสร้างเพลย์ลิสต์เอาไว้ฟังเพื่อความผ่อนคลายของตัวคุณเองดูนะคะ วิธีที่5เลือกเนื้อผ้าสวมใส่ให้เหมาะสม คุณเคยสังเกตไหมคะว่าเสื้อของคุณแต่ละตัวเวลาสวมใส่เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน บางตัวใส่แล้วร้อนมากๆ แต่บางตัวใส่แล้วเย็นสบายมากเลยนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่ามันมีเนื้อผ้าที่เหมาะจะมีไว้ใส่ในฤดูหนาวนะคะบางชนิดจะช่วยเก็บกักอุณหภูมิร่างกายเอาไว้ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นแบบนั้นก็จะเหมาะเอาไว้ใส่ในวันหนาวๆมากกว่า แต่ผ้าบางอย่างเนี่ยก็จะมีความโปร่งเบาสบายบางทีก็จะรู้สึกว่าใส่แล้วเย็นเกินไปเพราะว่าผ้าบางมากๆเลยนะคะลองสังเกตดูว่าเสื้อตัวไหนของคุณใส่แล้วให้ความรู้สึกยังไงค่ะเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมแต่หลักๆก็คือผ้าฝ้ายกับผ้าลินินเนี่ยจะมีการระบายอากาศที่ดีกว่าเหมาะเอาไว้สวมใส่ในวันอากาศร้อนแล้วก็ใส่แล้วสบายผิวเลยค่ะวิธีที่6เลือกออกกำลังกายให้เหมาะสม เราไม่ควรออกกำลังกายเวลาที่แดดร้อนจัดๆนะคะให้เปลี่ยนไปออกกำลังกายไม่ตอนเช้าก็เป็นตอนเย็นแทนค่ะแล้วก็เลือกประเภทการออกกำลังกายที่เป็นการออกกำลังกายแบบสดชื่นจะดีกว่าแบบหักโหมหมดแรงหมดพลังนะคะเช่นโยคะหรือว่าว่ายน้ำค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนเลยก็คือเพราะว่าพิษตาเนี่ยมันเป็นพลังของการทำนะคะหลายๆครั้งเราก็จะทำมากเกินไปจนลืมจัดเวลาให้ร่างกายของเราได้พักค่ะ
ดังนั้นในช่วงเวลาที่มีพิษตามากเกินไปแบบนี้อย่าลืมจัดเวลาให้เราได้พักผ่อนคลายแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองกลับคืนมาด้วยนะคะวิธีที่7ไปรับพลังจากธรรมชาติค่ะเราสามารถรับไอเย็นจากธรรมชาติได้โดยการไปเดินเล่นตอนเช้าตรู่ไปเดินเล่นกลางแสงจันทร์หรือถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ใกล้แม่น้ำทะเลหรือทะเลสาบการได้นั่งมองดูน้ำช้าๆแบบนั้นเนี่ยก็ช่วยปรับสมดุลพิษตาให้กับเราได้แล้วนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือถอดรองเท้าออกแล้วก็เดินเท้าเปล่าเหยียบลงไปบนผืนหญ้าค่ะวิธีนี้ทั้งทำให้เรารู้สึกสนุกสดชื่นแล้วก็ช่วยเพิ่มธาตุดินปรับสมดุลธาตุไฟที่มีเยอะเกินไปได้ด้วยค่ะ ฤดูร้อนเป็นช่วงเวลาของความอุดมสมบูรณ์ทุกชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะคะลองหยิบทิปส์อายุรเวทเพื่อการดูแลตัวเองในฤดูร้อนนี้ไปใช้แล้วมาสนุกกับหน้าร้อนนี้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ